วันนี้ผมจะพามาเปลี่ยนซุ้มล้อ Mazda 2 ปี 2019 ครับขั้นตอนแรกคือการถอดซุ้มล้อเก่าออกก่อนนะครับเราก็แค่งัดคลิปออกทีละตัวครับนี่นะครับซุ้มล้ออันเก่าก็ออกมาแล้วครับวิธีใส่ซุ้มล้อตัวใหม่เข้าไปครับตะแกรงข้างเข้าไปนี่นะครับจิ๊บนะครับนี่ใส่เข้าไปในรูแล้วก็บีบตัวนี้นะครับปึ๊บแกะโบ๊ะ